สิ่งที่อสังหาริมทรัพย์เป็นเหมือนกับสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอย่างหนึ่งก็คือว่าราคาที่ดินไม่เคยตกลงไปเลยนะครับไม่ว่าในช่วง100 ปีที่ผ่านมาถ้าเราไปเปิดดูราคาที่ดินเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาที่ดินจะเพิ่มสูงขึ้นทุกปีแม้กระทั่งในบางปีที่มีวิกฤตเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งซับไพรม์ไครซิสแฮมเบอร์เกอร์น้ำท่วมอะไรต่างๆเนี่ยราคาที่ดินแทบจะไม่ตกลงเลยถ้าเราซื้อที่ดินตอนถูกแล้วไปขายตอนเกษียณแน่นอนว่าเราจะมีเงินก้อนใหญ่สำหรับการใช้ชีวิตแต่ถ้าเราไม่ได้ลงทุนในรูปแบบของที่ดินเราลงทุนในรูปแบบของคอนโดมิเนียมของบ้านในทำเลดีๆปล่อยเช่าเราสามารถจะได้เงินค่าเช่ามาเป็นเหมือนกับยิลหรือว่าค่าใช้จ่ายในรายเดือนของเราได้ลงทุนนิยมเกษียณสุขวันนี้ค่ะชวนคุณผู้ชมมาดูการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเกษียณสุขกันนะคะหลายคนเนี่ยนะคะที่กำลังวางแผนเกษียณหรือว่าที่เกษียณแล้วเนี่ยก็มองหาการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เพื่อสร้างรายได้ให้กลับเข้ามาในกระเป๋าได้แบบสม่ำเสมอหรือเรียกว่าเป็น passive income นั่นเองแต่คำถามก็คืออสังหาริมทรัพย์บ้านเราในวันนี้ยังน่าสนใจอยู่หรือเปล่ายังมีเสน่ห์อยู่ไหมหรือเราควรจะมีหลักการและวิธีการเลือกอสังหาริมทรัพย์แบบไหนให้ได้กำไรและไม่เจ๊งนะคะวันนี้เราชวนผู้เชี่ยวชาญในวงการอสังหาริมทรัพย์โดยตรงมาบอกเล่าประสบการณ์แล้วก็เคล็ดลับในการเลือกลงทุนอสังหาริมทรัพย์เพื่อเกษียณสุขค่ะไปฟังมุมมองของพี่ใหญ่โอภาสธีรปัญญาเลิศนะคะซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายปฏิบัติการของ Prop Tomorrow รวมถึงเป็นเจ้าของเพจโอภาสใหญ่ Happy Investor กันค่ะการลงทุนอสังหาจะทำให้เราเกษียณสุขได้อย่างไรนะครับต้องบอกว่าข้อนี้เป็นความ bias หรือว่าความเชื่อของพี่ใหญ่อย่างหนึ่งว่าอสังหาริมทรัพย์เป็นหนึ่งสินทรัพย์เป็นหนึ่ง asset ที่จะทำให้เราสามารถเกษียณได้ถ้าเราวางแผนการลงทุนระยะยาวดีๆนะครับเพราะว่าอสังหาริมทรัพย์มันสามารถให้ผลตอบแทนเราได้2เรื่องแรกคือเรื่องของ capital gain หรือว่าผลกำไรเมื่อเราขายออกไปเรื่องที่2คือเรื่องของ yield หรือว่าเงินปันผลนะครับแปลว่าสิ่งที่เราสามารถได้ผลตอบแทนมาเป็นรายเดือนรายไตรมาสหรือรายปีแน่นอนว่าถ้าเราจะวางแผนเกษียณเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีความสามารถในการหาเงินเป็น active income ได้ตลอดเวลาเมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเราวางแผนอสังหาริมทรัพย์ในการลงทุนดีๆเนี่ยเราสามารถจะได้ยิวกลับมาในการเป็นค่าใช้จ่ายของเราได้ดีๆการลงทุนระยะยาวอย่างเช่นการซื้อคอนโดมิเนียมปล่อยเช่าการซื้อบ้านปล่อยเช่านะครับหรือว่าการจะเป็นการซื้อที่ดินก็แล้วแต่ถ้าเรามีเงินทุนมากพอต้องบอกว่าอสังหาริมทรัพย์มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ราคาไม่ค่อยตกแล้วราคาจะทำนิวไฮไปเรื่อยๆด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราลงทุนระยะยาวนะครับเวลาเราเกษียณเนี่ยที่ดินหลายๆคนคงมองว่าเอ๊ะช่วงโควิดที่ผ่านมาราคาที่ดินตกไหมต้องบอกว่าราคาที่ดินไม่ลดลงไปเลยนะครับมีแต่แพงขึ้นถ้าเราซื้อที่ดินตอนถูกแล้วไปขายตอนเกษียณแน่นอนว่าเราจะมีเงินก้อนใหญ่สำหรับการใช้ชีวิตแต่ถ้าเราไม่ได้ลงทุนในรูปแบบของที่ดินเราลงทุนในรูปแบบของคอนโดมิเนียมของบ้านในทำเลดีๆปล่อยเช่าเราสามารถจะได้เงินค่าเช่ามาเป็นเหมือนกับยิลหรือว่าค่าใช้จ่ายในรายเดือนของเราได้เพราะฉะนั้นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแอสเซทที่น่าสนใจในการวางแผนในการใช้ชีวิตหลังเกษียณมากๆครับนอกจากจะวางแผนไว้เพื่อเป็นการเกษียณแล้วเนี่ยเราสามารถวางแผนไว้เป็นมรดกได้ด้วยนะครับอย่างยกตัวอย่างว่าอย่างพี่ใหญ่เนี่ยก็มีการซื้อคอนโดมิเนียมไว้หลายๆที่หลายๆห้องแล้วก็มีการแบ่งพอร์ตไว้นะครับว่าสามารถเก็บค่าเช่าได้ยังไงเท่าไหร่เนี่ยมองง่ายๆว่าถ้าเราเกษียณเราก็มีเงินตรงนี้มาใช้จ่ายในแต่ละเดือนได้แต่ถ้าเราไม่ได้จำเป็นต้องใช้ตรงนี้เป็นเงินเกษียณเนี่ยเราสามารถวางแผนให้เป็นมรดกให้ลูกให้หลานต่อได้นะครับลูกหลานเราทำงานอะไรก็แล้วแต่เขามีเงินเก็บของเขามีเงินออมมีเงินใช้จ่ายของเขาเนี่ยเขาก็ยังสามารถมาเก็บกินยิวเก็บกินค่าเช่าเก็บกินเงินปันผลจากการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นของพ่อแม่ของปู่ย่าตายายมาได้เพราะฉะนั้นมันเป็นอีกหนึ่งแอสเซทที่บอกว่าสามารถใช้ในการวางแผนมรดกได้เพราะว่าอสังหาริมทรัพย์พวกนี้ส่วนใหญ่ราคามันจะขึ้นไปอยู่แล้วนอกจากได้เงินปันผลเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกๆไม่อยากดูแลหลานๆไม่อยากดูแลแล้วก็สามารถขายเพื่อเป็น capital gain ได้ด้วยครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราเริ่มต้นด้วยการเลือกลงทุนอสังหาริมทรัพย์ได้ถูกต้องหรือเปล่าครับอย่างที่พี่ใหญ่บอกไว้นะคะว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนอกจากจะสร้าง passive income ให้กับผู้ลงทุนแล้วยังถือว่าเป็นการส่งต่อมรดกให้กับลูกหลานได้สำหรับใครที่เตรียมเกษียณอีกด้วยนะคะซึ่งการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เราน่าจะพอคาดหวังผลตอบแทนได้2แบบด้วยกันค่ะอย่างแรกก็คือ capital gain นะคะหรือว่ากำไรจากการขายอสังหาริมทรัพย์ค่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดมิเนียมหรือว่าที่ดินก็ตามส่วนที่2ก็คือ yield นะคะหรือว่าเป็นค่า
ตอบแทนที่ได้รับในรูปของค่าเช่านั่นเองนะคะซึ่งในอสังหาริมทรัพย์นั้นก็อาจจะมีค่าเช่าเวลาเราปล่อยบ้านเช่าหรือไม่ก็ปล่อยคอนโดให้เช่าเป็นต้นค่ะแต่คำถามก็คืออสังหาริมทรัพย์บ้านเราในวันนี้ยังน่าสนใจอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเราเห็นการเติบโตของเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ดอกเบี้ยก็ยังอยู่ระดับที่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะตรงนี้พี่ใหญ่มองอย่างไรไปฟังคำตอบกันค่ะอสังหาริมทรัพย์นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่น่าลงทุนทุกยุคเพราะว่าสินทรัพย์ทุกอย่างมันมีไซเคิลของมันมีวงจรของมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้นมีขึ้นมีลงทองคำมีขึ้นมีลงน้ำมันมีขึ้นมีลงคริปโตมีขึ้นมีลงรวมถึงอสังหาริมทรัพย์ด้วยแต่ในยุคนี้ต้องบอกว่าการเลือกอสังหาริมทรัพย์ดีๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงโควิดช่วงต้มยำกุ้งหรือว่าช่วงที่เป็นเศรษฐกิจปกติก็ตามมันจะมีความพิเศษของมันคือเราสามารถเลือกลงทุนได้ในบางทำเลนะครับไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีราคาจะตกไปทั้งหมดไม่ใช่ครับในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีมันก็จะมีบางทำเลหรือว่าบางสินทรัพย์ที่ราคากลับมาสามารถทำกำไรได้อย่างที่ใครมองว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยอสังหาริมทรัพย์แย่แล้วขายไม่ออกแต่จะบอกว่าการลงทุนอสังหาในช่วงโควิดเนี่ยตลาดเช่าโตมากๆนะครับถ้าเราไปดูตัวเลขการรีเสิร์ชเนี่ยการหาข้อมูลห้องเช่าคอนโดเช่าบ้านเช่ามันโตมากๆถ้าถามว่าปัจจุบันยังลงทุนได้อยู่ไหมผมสามารถยืนยันได้ว่ายังลงทุนได้ในทุกสถานการณ์เพราะว่าเราสามารถเลือกสินทรัพย์เลือกอสังหาริมทรัพย์ในการลงทุนให้เหมาะกับสไตล์การลงทุนของเราได้แน่นอนครับรูปแบบการลงทุนอสังหานะครับพี่ใหญ่ขอแยกเป็น2 ส่วนแล้วกันส่วนหนึ่งคือการลงทุนอสังหาในรูปแบบของผู้ประกอบการเหมือนกับพี่ใหญ่ลงทุนไปซื้อที่ดินสร้างคอนโดขายอันนี้ในส่วนของผู้ประกอบการนะครับซึ่งมันจะต้องใช้ความชำนาญใช้เงินทุนค่อนข้างมากแต่ว่าอยากจะพูดในส่วนของการลงทุนอสังหาในแง่ของบุคคลทั่วไปหรือว่าคนที่เตรียมตัวเกษียณคนที่ต้องการหารายได้เพิ่มนะครับเราสามารถลงทุนอสังหาได้หลายรูปแบบนะครับอย่างสมมุติว่าแบ่งง่ายๆเลยแล้วกันว่าเป็นการลงทุนเพื่อเก็งกำไรนะครับอย่างเช่นการซื้อใบจองคอนโดมิเนียมการซื้อบ้านเพื่อเก็งกำไรก็คือเราซื้อมาในราคาเริ่มต้นแล้วสามารถไปขายต่อซึ่งหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าจริงๆเนี่ยการลงทุนแบบนี้มันสามารถทำตั้งแต่คอนโดราคาหลักล้านหลัก 3-4 ล้านไปจนถึงบ้านเดี่ยวที่ราคา100 ล้านก็สามารถเก็งกำไรได้เหมือนกันส่วนอีกรูปแบบหนึ่งที่บอกว่ามันเหมาะกับการเกษียณคือการลงทุนในรูปแบบของการปล่อยเช่าการลงทุนซื้อคอนโดมิเนียมซื้อบ้านเดี่ยวทาวน์เฮ้าส์มาต่างๆเนี่ยแล้วเราสามารถมาปล่อยให้คนเช่าเราสามารถเก็บเงินปันผลเป็นค่าเช่าตรงนั้นได้ครับถามว่าการลงทุนทั้ง2แบบได้ผลตอบแทนดีไหมต้องบอกว่ามันก็คือ high risk high return นะครับการลงทุนที่แบบซื้อมาเพื่อขายไปเนี่ยเราสามารถได้กำไรคือ capital gain ได้เป็นตัวเลขเยอะมากอาจจะเป็น 50% 20% หรือว่า 100% 200% เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับแต่ว่าในส่วนของการปล่อยเช่าหรือว่าการเก็บอสังหาริมทรัพย์เพื่อการกินยิวรับปันผลเนี่ยถ้าในปัจจุบันต้องบอกว่ามันสามารถทำได้ตั้งแต่ 3% 4% 5% 7% 8% ขึ้นอยู่กับทรัพย์ที่เราถือหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ที่เราถือครองอยู่ถ้าถามว่าการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ให้ผลตอบแทนดีแค่ไหนพี่ใหญ่ตอบชัดทีเดียวนะคะว่า high risk high return ค่ะเสี่ยงสูงก็ผลตอบแทนสูงตามไปด้วยนะคะอย่างเช่นถ้าเราลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบเก็งกำไรเนี่ยมีโอกาสได้ผลตอบแทน 20% ไปจนถึง 200% ด้วยแต่ก็อย่างที่ว่าละค่ะโอกาสขาดทุนก็มีด้วยเหมือนกันนะคะตรงกันข้ามถ้าเราลงทุนแบบเสี่ยงต่ำหน่อยปล่อยเช่าบ้านปล่อยเช่าคอนโดมิเนียมผลตอบแทนก็อยู่ราวๆสัก 3-8% ต่อปีนะคะดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับเรานะคะว่าเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนส่วนคำถามที่ว่าอสังหาริมทรัพย์บ้านเรายังน่าสนใจหรือเปล่าพี่ใหญ่พูดชัดนะคะว่าไม่ว่าจะช่วงเวลาไหนเศรษฐกิจดีไม่ดีอสังหาริมทรัพย์ก็ยังน่าสนใจแต่ว่าเราต้องเลือกให้ถูกนะคะเพราะว่าในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีอาจจะมีอสังหาริมทรัพย์บางทำเลที่เป็นทำเลดีๆราคาตกลงมาทำให้เราได้ซื้อของถูกอีกด้วยแล้วพอเศรษฐกิจพลิกกลับมาดีได้เราก็ได้กำไรด้วยนั่นเองค่ะมาถึงคำถามสำคัญที่ใครอยากรู้นะคะว่าแล้วถ้าเราอยากจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์เพื่อเกษียณอายุนะคะสร้าง passive income แล้วก็ส่งต่อเป็นมรดกเนี่ยเราควรมีวิธีเลือกอสังหาริมทรัพย์อย่างไรรวมถึงใครที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นทำงานแล้วก็อยากจะเริ่มลงทุนอสังหาริมทรัพย์พี่ใหญ่มีคำตอบมาให้ค่ะคนที่เกษียณเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเงินเดือนประจำหรือว่ารายได้ที่สามารถเป็นตัวเลขชัดเจนว่าแต่ละเดือนได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นการลงทุนของคนที่เกษียณเนี่ยต้องมองในรูปแบบของการลงทุนที่ไม่เสี่ยงมากนะครับถ้าถามความเห็นของพี่ใหญ่เนี่ยก็คือการลงทุนเพื่อปล่อยเช่าในทำเลที่ดีกับโดยที่ถือครองสินทรัพย์ระยะยาวๆเนี่ยน่าจะเป็นการลงทุนที่เสี่ยงน้อยกว่าการลงทุนเพื่อเก็งกำไรเพราะว่า
ถ้าเราซื้อเก็งกำไรแบบว่าวัยรุ่นหรือว่าคนที่ยังทำงานอยู่เนี่ยเขาสามารถรับความเสี่ยงได้เนี่ยความเสี่ยงมันจะต่างกันเพราะว่าการลงทุนถ้าสมมติเราซื้อเอาง่ายๆยกตัวอย่างว่าซื้อใบจองคอนโดเราซื้อใบจองไปแล้วผ่อนดาวไปอาจจะ 4-5 แสนถ้าเราสามารถถือครองได้เราสามารถโอนได้เนี่ยก็คือจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าคนที่เกษียณซึ่งอาจจะไม่สามารถโอนผ่อนกับธนาคารได้แล้วก็อาจจะโดนยึดไปนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนของคนที่วางแผนเกษียณเนี่ยอยากให้มองในเรื่องของความเสี่ยงให้มากๆว่าเราจะจำกัดความเสี่ยงได้แบบไหนนะครับยกตัวอย่างง่ายๆก็คืออย่างเช่นเอาง่ายสุดเลยคือแคมปัสคอนโดนะครับซึ่งน่าจะเป็นการลงทุนอสังหาริมทรัพย์อย่างแรกที่เราสามารถควบคุมความเสี่ยงได้แล้วก็สามารถมองเห็นกลุ่มเป้าหมายชัดเจนเพราะว่าแคมปัสคอนโดเนี่ยเป็นการลงทุนที่ส่วนใหญ่ก็คือเป็นนักศึกษาเช่าเป็นอาจารย์มาเช่าเป็นบุคลากรทางการศึกษามาเช่าเราสามารถมองเห็นกลุ่มเป้าหมายได้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็จะน้อยกว่าการไปลงทุนแบบอื่นสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำงานนะครับแล้วก็สนใจอยากจะเริ่มลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ทุกคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยเงินเดือนฉันอาจจะแค่วางแผนได้ใช้แค่แต่ละเดือนเนี่ยก็ค่อนข้างยากแล้วนะครับอยากจะบอกว่าเราต้องเริ่มวางแผนถึงเงินเดือนจะเริ่มต้นน้อยยังไงเนี่ยถ้าเราแบ่งส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินสำหรับใช้จ่ายและการส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินสำหรับลงทุนเนี่ยค่อยๆเก็บค่อยๆออมไปมันจะมีจังหวะโอกาสที่เราสามารถซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้นะครับเพราะว่าการซื้ออสังหาริมทรัพย์สัก1ชิ้นมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องใช้เงินทั้งก้อนยกตัวอย่างว่าคนที่เพิ่งเริ่มทำงานนะครับสัก2ปีมีเงินเดือนส่วนหนึ่งและมีสเตทเมนต์ส่วนหนึ่งเนี่ยเราสามารถเลือกซื้ออสังหาริมทรัพย์โดยการกู้เงินจากธนาคารได้นะครับถ้าเรามีรายได้มั่นคงชัดเจนถึงจะไม่มากแต่ถ้าเรามีวินัยในเรื่องของการวางแผนการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฝากเงินการใช้เงินเนี่ยเราสามารถทำสเตทเมนต์ดีๆเพื่อขอกู้กับธนาคารได้นะครับซึ่งมันจะเป็นสเต็ปแรกในการลงทุนต่อไปถ้าเรามีเรื่องของวินัยการเงินดีแล้วมีวางแผนเรื่องการเก็บออมดีแล้วมีวางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนดีแล้วเนี่ยมันต้องมีโอกาสมีจังหวะที่เราสามารถเลือกซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อมาใช้เป็นการลงทุนของเราได้แน่นอนครับ เรื่องนี้พี่ใหญ่ตอบเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะส่วนแรกคนที่อยู่วัยเกษียณหรือว่าลงทุนอสังหาริมทรัพย์เพื่อเกษียณเนี่ยอย่าไปเสี่ยงสูงมากนะคะเพราะว่าเงินนั้นอาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายของเราก็ได้สิ่งสำคัญคือควรลงทุนแบบเสี่ยงต่ำหน่อยเช่นการซื้ออสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านแล้วก็คอนโดมาปล่อยเช่าน่าจะเหมาะกับการลงทุนเพื่อวัยเกษียณมากกว่าแล้วก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าแบบนี้ก็น่าจะได้ผลตอบแทนเฉลี่ย 3-8% ต่อปีค่ะส่วนใครเริ่มทำงานนะคะอยากจะเริ่มมีอสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเองนะคะก่อนที่จะเริ่มลงทุนพี่ใหญ่แนะนำชัดเจนนะคะว่าวินัยการเงินการออมของเราสำคัญกว่านะคะเราต้องรู้จักแบ่งเงินออกมาเป็นก้อนๆค่ะแบ่งเงินใช้ก้อนหนึ่งแบ่งเงินออมก้อนหนึ่งแบ่งเงินลงทุนก้อนหนึ่งนะคะเมื่อเรามีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นเราอาจจะค่อยๆต่อยอดไปสู่การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ด้วยการกู้เงินไปลงทุนก็ได้ด้วยเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องประเมินความเสี่ยงแล้วก็ศักยภาพในการผ่อนชำระของตัวเราเองด้วยนะคะส่วนใครอยากรู้นะคะว่าถ้าเรามีเงินเก็บไม่เยอะมีเงินลงทุนน้อยหน่อยเราจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ได้หรือเปล่าไปฟังพี่ใหญ่อธิบายเรื่องนี้กันค่ะการลงทุนอสังหาเนี่ยต้องบอกว่ามันสามารถลงทุนได้ตั้งแต่เงินน้อยไปถึงเงินมากนะครับเราตัดเรื่องของการลงทุนโครงการไปถ้าสมมุติเรามีเงินน้อยๆเราอยากจะเริ่มลงทุนอสังหาไม่อยากจะให้มองว่าเราจะต้องไปซื้อคอนโดซื้อบ้านมาให้เช่าก่อนเพราะว่าแน่นอนว่าในตลาดปัจจุบันเนี่ยราคามูลค่าของอสังหามันค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นถ้าอยากเริ่มลงทุนอสังหานะครับมันมีตัวเลือกหลายอย่างเช่นการลงทุนในหุ้นอสังหาซึ่งเราสามารถไปเลือกได้ว่าหุ้นอสังหาตัวไหนที่ปันผลได้ดีๆนะครับจริงๆในตลาดเนี่ยมีอยู่หลายตัวมากที่ปันผลได้ปีละ 4% 5% 6% แน่นอนว่ายิวตรงนี้มันมากกว่าเงินเฟ้ออยู่แล้วเราสามารถเลือกลงทุนได้ส่วนที่2คือเลือกลงทุนกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะครับเพราะว่ากองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมีตั้งแต่การไปซื้อโรงแรมการไปซื้ออพาร์ตเมนต์การไปซื้อโรงพยาบาลอะไรหลายๆอย่างมาเพื่อลงทุนแล้วก็ได้เงินปันผลเช่นกันนะครับส่วนที่3อยากจะบอกว่าตอนนี้มันเป็นเทรนด์ของการลงทุนอสังหาคือมีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า investment property หรือว่าอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนนะครับก็คือการที่เราไปลงทุนซื้ออสังหาริมทรัพย์มาเพื่อมาปล่อยเช่าโดยที่มีคนมาดูแลเรื่องค่าเช่าให้เราแต่ว่าต้องบอกว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างในเรื่องของทำเลเรื่องของเจ้าของโครงการเรื่องของตลาดผู้เช่าที่เราจะต้องศึกษาให้มากขึ้นก่อนจะเลือกตัดสินใจลงทุนครับแปลว่าการลงทุนทุกอย่างเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะต้องสามารถวางแผนแล้วก็เลือกการลงทุนให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราได้
ใครอยากลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ดูเหมือนว่าจะต้องมีเงินออมหรือว่ามีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งก่อนนะคะระหว่างที่เราเก็บเงินออมหรือว่าเก็บเงินเก็บก้อนนั้นเนี่ยเราก็ทำการศึกษาหาข้อมูลในอสังหาริมทรัพย์ไปไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะคะเราจะได้มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็รู้ถึงความเสี่ยงและโอกาสของอสังหาริมทรัพย์ที่เราจะลงทุนไปด้วยส่วนใครบอกว่ามีเงินไม่เยอะนะคะอาจจะหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นแต่ว่าอยากจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ทำอย่างไรตอนนี้ต้องยอมรับว่ามีโอกาสเปิดกว้างทีเดียวนะคะเราอาจจะเริ่มต้นด้วยการลงทุนซื้อหุ้นอสังหาริมทรัพย์ก็ได้หรือไม่ก็ซื้อกองทุนรวมที่กระจายการลงทุนไปยังอสังหาริมทรัพย์หลากหลายประเภทก็ได้เช่นเดียวกันเห็นไหมคะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปซื้ออสังหาริมทรัพย์โดยตรงด้วยตัวเองถ้าเรายังมีเงินไม่เยอะแต่เราก็ยังสามารถลงทุนอสังหาริมทรัพย์ผ่านหุ้นรายตัวหรือว่ากองทุนรวมก็ได้ด้วยค่ะแต่ถ้าใครยังอยากจะซื้ออสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเองนะคะคำถามคือแล้วเราจะซื้อแบบเงินสดหรือว่าเงินกู้ดีกว่ากันการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับจริงๆเราสามารถทำได้ทั้ง2แบบทั้งใช้เงินสดหรือว่าจะเป็นการกู้ธนาคารก็ได้หรือว่าใช้ Other People Money นะครับถ้าถามพี่ใหญ่เนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ที่ความพร้อมของเราถ้ามองในรูปแบบการออมเนี่ยเรามีเงินสดอยู่ในธนาคารอันนี้อยากจะบอกว่าเอาเงินสดไปซื้อน่าจะเป็นทางที่ทำให้เราได้ยิวเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะว่าในปัจจุบันนี้ตลาดของเงินฝากนะครับต้องบอกว่าดอกเบี้ยยังต่ำมากๆยังอยู่ที่ 0.25 0.5 หรือว่า 1% เศษๆแม้กระทั่งจะเป็นเงินฝากประจำเพราะฉะนั้นพอหักลบกับอัตราเงินเฟ้อไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเงินปันผลหรือว่าเงินดอกเบี้ยที่ได้จากการฝากเงินเนี่ยมันไม่สามารถเทียบเท่ากับการเอาเงินฝากธนาคารมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ดีๆแล้วได้ยิวตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเงินสดเราสามารถย้ายเงินสดที่เราฝากธนาคารมาซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์ดีๆเพื่อรับยิวได้แต่ในอีกขาหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าพี่ใหญ่เนี่ยลงทุนทั้ง2แบบทั้งมีใช้เงินสดในการซื้ออสังหาริมทรัพย์และกู้ธนาคารด้วยเพราะว่าเงินของเราเนี่ยถ้าสมมุติว่าเป็นเงินสดแล้วเราต้องการจะลงทุนกระจายความเสี่ยงในหลายๆทำเลในหลายๆสินทรัพย์เนี่ยเราอาจจะใช้การกู้ยืมธนาคารมาเป็นส่วนหนึ่งในการลงทุนได้เพราะว่าการกู้ยืมธนาคารสมมุติว่าเราต้องการซื้ออสังหาริมทรัพย์1ชิ้นasset 1ชิ้นสมมุติว่าตีง่ายๆราคา1ล้านบาทถ้าเรามีเงินอยู่1ล้านบาทเราก็อาจจะซื้อได้แค่1ที่นะครับแต่ว่าถ้าเรามีเงินอยู่1ล้านบาทแต่เราอยากจะซื้อ2ที่3ที่4ที่เนี่ยเราสามารถใช้เงินสดบางส่วนในการซื้อแล้วกู้จากธนาคารได้เพียงแต่ว่าในการกู้ยืมเงินธนาคารเนี่ยมันจะมีหลักเกณฑ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงเพราะว่ามันมีเรื่องของ LTV หรือ Loan to Value ที่แบงก์ชาติกำหนดไว้ทำให้เราไม่สามารถกู้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้เต็มจำนวนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็กลับมาข้อที่พี่ใหญ่บอกว่าเราจะต้องมีเงินออมบางส่วนก่อนนะครับแน่นอนว่าในการกู้เงินมาลงทุนมันก็จะมีส่วนของต้นทุนที่เป็นต้นทุนดอกเบี้ยเพียงแต่ว่าต้นทุนดอกเบี้ยในการซื้อที่อยู่อาศัยเนี่ยมันยังน้อยกว่ายิวที่เราสามารถทำได้จากการปล่อยเช่าอสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้นถ้าเราวางแผนดีๆเนี่ยในจำนวนเงินสด1ก้อนเราสามารถจะแบ่งได้ทั้งการลงทุนอสังหาริมทรัพย์โดยใช้เงินสดและการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่เรากู้ยืมเงินธนาคารได้ทำให้เราสามารถมีทรัพย์สินมีแอสเซทมีอสังหาริมทรัพย์หลายๆชิ้นหลายๆทำเลหลายๆตำแหน่งและสามารถกระจายความเสี่ยงได้เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับแผนการเงินที่เราจะนำมาวางในการลงทุนครับผมคำตอบชัดเจนทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือว่าเงินกู้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีการวางแผนการเงินของเราอย่างไรแต่ละอย่างก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะคะสำหรับใครที่กู้เงินไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็อาจจะสามารถลงทุนในจำนวนเงินที่น้อยหน่อยแล้วก็กระจายการลงทุนไปยังหลายทำเลแล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้ตัวเขาเองบริหารจัดการเงินได้มากหน่อยนะคะแต่ก็มีข้อเสียตามมาคือเรามีต้นทุนที่เกิดขึ้นนะคะก็ต้องคำนวณแล้วค่ะว่าตัวดอกผลที่เราจ่ายสำหรับดอกเบี้ยเงินกู้ยืมเพื่อไปซื้ออสังหาริมทรัพย์นั้นคุ้มค่ากับตัวผลตอบแทนที่ได้รับหรือเปล่าแต่ว่าพี่ใหญ่บอกนะคะว่าถ้าดูยิวตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าค่อนข้างคุ้มนะที่เราจะกู้เงินมาลงทุนค่ะส่วนใครนะคะอยากได้ผลตอบแทนแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะไม่อยากไปเสียต้นทุนทางการเงินไม่อยากจะมีภาระในการผ่อนชำระเนี่ยการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ด้วยเงินสดเต็มจำนวนก็อาจจะเหมาะกับเรามากกว่าดังนั้นตอบตัวให้ได้นะคะว่าเราเป็นคนแบบไหนจะได้เลือกวิธีในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ให้เหมาะกับตัวเราค่ะมาต่อกันที่เทคนิคในการซื้ออสังหาริมทรัพย์นะคะที่ราคาเนี่ยขยับขึ้นต่อเนื่องแล้วก็ขึ้นเร็วๆด้วยใครลงทุนก็อยากจะให้อสังหาริมทรัพย์ของเราราคาขึ้นเร็วใช่ไหมคะมีวิธีการเลือกอย่างไรไปฟังผู้เชี่ยวชาญอสังหาริมทรัพย์เล่าให้ฟังกันค่ะจริงๆต้องบอกว่าในทุกตลาดเนี่ยมันมีจังหวะเวลาของมันนะครับ
อสังหาริมทรัพย์คล้ายๆหุ้นอย่างหนึ่งคือมันมีช่วงราคาขึ้นราคาตกแต่สิ่งที่อสังหาริมทรัพย์เป็นเหมือนกับสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอย่างหนึ่งก็คือว่าราคาที่ดินไม่เคยตกลงไปเลยนะครับไม่ว่าในช่วง100 ปีที่ผ่านมาถ้าเราไปเปิดดูราคาที่ดินเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาที่ดินจะเพิ่มสูงขึ้นทุกปีแม้กระทั่งในบางปีที่มีวิกฤตเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งซับไพรม์ไครซิสแฮมเบอร์เกอร์น้ำท่วมอะไรต่างๆเนี่ยราคาที่ดินแทบจะไม่ตกลงเลยหรือว่าถ้าตกลงนิดหน่อยอย่างช่วงของต้มยำกุ้งปี 40 เนี่ยหลังจากนั้นราคาที่ดินจะทำนิวไฮขึ้นตลอดเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเราเลือกทรัพย์สินที่ถูกต้องทำเลถูกต้องเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้กำไรมากขึ้นถ้าถามว่าทำยังไงให้กำไรได้เร็วนะครับก็คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถ้ามันมีจังหวะโอกาสในช่วงที่เกิดวิกฤตหรือว่าเกิดสภาวะที่มันไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจหรือว่าในแง่การเมืองต่างๆเนี่ยช่วงไหนที่แอสเซทราคาอสังหาริมทรัพย์ตกลงไปเราสามารถจะเลือกซื้อตรงนั้นได้จะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เรากำไรสูงสุดยกตัวอย่างง่ายๆครับช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนคงเห็นว่ามีการลดราคาไม่ว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมลดราคาบ้านหลายๆส่วนไปนะครับเพราะว่าทุกคนกลัวไม่แน่ใจในสถานการณ์ว่าโควิดเนี่ยมันจะนานแค่ไหนทำให้บาง developer บางผู้พัฒนาอสังหาเนี่ยต้องเทของออกมาขายเพื่อเก็บเงินสดก่อนแต่หลังจากนั้นไม่นานครับหลังจากจบโควิดไปตอนนี้ราคาตรงนั้นเราจะไม่เคยได้เห็นอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่าโควิดที่ผ่านมาหลายๆคนกลัวแต่หลายๆคนสามารถทำกำไรจากอสังหาริมทรัพย์ได้เป็นกอบเป็นกำบางทรัพย์นะครับราคาช่วงโควิดลงไป 30% 40% พอกลับมาโควิดเนี่ยมันกลับมาราคาแพงกว่าเดิมด้วยเพราะฉะนั้นมันแปลว่าคล้ายๆหุ้นเลยในช่วงวิกฤตมันก็จะมีโอกาสในการเลือกซื้อทรัพย์สินเลือกซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่มันสามารถเติบโตต่อไปได้ถ้าเราไม่มองในแง่ของเรื่องของวิกฤตที่เราอาจจะไม่มีโอกาสเข้าไปซื้อทันเนี่ยต้องมองในแง่ของเรื่องทำเลนะครับเพราะว่าอสังหาริมทรัพย์มันเป็นเรื่องของทำเลที่ตั้งดีๆราคามันจะขึ้นเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเช่นกันความเจริญไปที่ไหนราคาที่ดินจะขึ้นที่นั่นและอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่บนที่ดินที่มีศักยภาพก็จะเติบโตแน่นอนเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเลือกทำเลที่มันสามารถมีความเติบโตเลือกทำเลที่สามารถเป็นชุมชนต่อไปได้เลือกทำเลที่สามารถมีการขยายไปด้านเศรษฐกิจได้อย่างเช่นยกตัวอย่างว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษอย่าง EEC อย่างรอบมหาวิทยาลัยต้องบอกว่าพวกนี้มันเป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งสามารถทำให้เราได้กำไรเร็วขึ้นครับทำเลนะคะเวลาถามเคล็ดลับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ทุกคนจะพูดเหมือนกันเลยค่ะดังนั้นทำเลสำคัญที่สุดนะคะเลือกอสังหาริมทรัพย์ดีอย่างไรแต่ถ้าทำเลไม่ดีเนี่ยก็อาจจะไม่ทำให้อสังหาริมทรัพย์นั้นราคาขยับขึ้นได้ตรงกันข้ามนะคะถ้าเราให้ความสำคัญกับทำเลมาก่อนเนี่ยรับรองว่ายังไงราคาก็จะขยับขึ้นได้ไม่ยากนะคะเห็นข้อดีของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์หลายข้อทีเดียวนะคะคำถามที่ใครหลายคนน่าจะอยากรู้คืออะไรล่ะที่เป็นข้อควรระวังสำหรับการเลือกอสังหาริมทรัพย์บ้างถ้าเราต้องการวางแผนการลงทุนเนี่ยสิ่งที่อยากจะให้เรารู้ก่อนเลยคือเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนข้อที่1นะครับ2เรามีเงินลงทุนได้แค่ไหนเพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยถ้าเรารู้ว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนเราจะเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่เราสามารถรับความเสี่ยงได้ถ้าเรามีเงินที่เรารู้ว่าเราสามารถหายไปได้1 ล้านบาทเราเอา1 ล้านบาทมาลงทุนสมมุติว่ามันจำเป็นมีเหตุการณ์ที่ทำให้มันหายไปแล้วแปลว่าไม่ได้กระทบกับการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยก็แปลว่าเราสามารถรับความเสี่ยงตรงนั้นได้ข้อต่อมาคือเรื่องของการวางแผนการเงินก็คืออย่าลงทุนเกินตัวอย่างเมื่อกี้เรามีการพูดถึงว่าเราจะใช้เงินสดในการลงทุนหรือว่าไปกู้ธนาคารในการลงทุนถ้าเรากู้เงินธนาคารมาลงทุนเราจะสามารถมีเงินทุนได้มากขึ้นแต่ถ้าเราไม่สามารถทำผลตอบแทนหรือยิวได้เท่ากับที่เราคาดหวังเนี่ยมันอาจจะเป็นการลงทุนที่เราต้องเสียดอกเบี้ยแล้วก็เสียประโยชน์ไปจนแม้กระทั่งหลายๆครั้งเราเคยเห็นว่าคนอาจจะเป็นต้องยอมคัดลอสในการลงทุนไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญในการลงทุนต้องบอกว่าความเสี่ยงนะครับหน้าตักแล้วก็เรื่องของการหาข้อมูลว่าการที่เราจะเอาเงินไปลงทุนในทรัพย์สินใดทรัพย์สินหนึ่งอสังหาที่ใดที่หนึ่งเนี่ยเรามีข้อมูลตรงนั้นมากพอไหมว่ามันจะสามารถทำให้รีเทิร์นหรือว่าผลตอบแทนกลับมาเท่ากับที่เราวางแผนไว้ครับและนี่ก็เป็นคำแนะนำดีๆจากพี่ใหญ่โอภาสนะคะที่บอกว่าสำหรับใครที่ไม่อยากเจ๊งถ้าลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยต้องตอบตัวเองให้ได้ 3-4 ข้อด้วยกันนะคะ 1. เรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนกันแน่ 2. คือเรามีเงินลงทุนมากน้อยแค่ไหน 3. ก็คืออย่าลงทุนเกินตัวเด็ดขาดนะคะและ 4 สำคัญมากคือศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยค่ะ
และนี่ก็คือคำแนะนำของพี่ใหญ่โอภาสนะคะที่ช่วยให้เราสามารถเลือกอสังหาริมทรัพย์ในการลงทุนเพื่อเกษียณสุขได้อย่าลืมนะคะว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างทีเดียวสร้าง passive income ก็ได้ส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานก็ได้รวมถึงผลตอบแทนก็มี2 ส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นผลตอบแทนจาก capital gain กำไรจากส่วนต่างหรือผลตอบแทนจาก yield หรือว่าค่าเช่านะคะอยู่ที่คุณจะเลือกแบบไหนนั่นเองค่ะ